วัสดีค่ะเริ่มเลยเนาะก็แนะนำตัวนะคะชื่อน้ำนะคะน้ำฝนนะคะก็วันนี้อยากจะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังในการทำธุรกิจในการเริ่มต้นในการทำธุรกิจของอินทินว่าทำไมทุกวันนี้เราทำไมถึงต้องทำงานในโลกออนไลน์เนาะก็ในวันนี้น้ำเองเนี่ยเริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจในอินดีมนะคะถามว่าทำไมเราต้องเข้ามาทำธุรกิจในโลกออนไลน์นะวันนี้แต่ก่อนเนี้ยต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเนี้ยน้ำเองเคยเป็นเจ้าของธุรกิจมาก่อนนะคะเคยเป็นทั้งลูกน้องก็เป็นมาแล้วนะคะเป็นทั้งเปิดกิจการเป็นของตัวเองก็ทำมาแล้วนะคะแล้วก็ทำธุรกิจมาคือหลายๆตัวคือหลักๆเลยคือไม่อยากจะเป็นลูกน้องใครแล้วก็ไม่อยากจะเป็นนายใครเพราะว่าเคยเป็นลูกน้องมาแล้วด้วยระยะเวลาในการทำงานคือแบบกว่าจะเปิดร้านนะคะกว่าจะเข้าทำงานกว่าจะปิดแล้วก็3 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าจะได้ถึงบ้านเนาะแล้วผันตัวไปเป็นเจ้าของธุรกิจลงทุนเปิดร้านมีลูกน้องเนาะมีลูกน้องแบบ4-5 คนซึ่งมันก็เป็นภาระทั้งค่าใช้จ่ายทั้งค่าเช่าเนาะค่าเช่าค่าพนักงานอะไรต่างๆคือเราแบกไว้หมดเสร็จแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการทำงานเช่นลูกน้องมามั่งไม่มามั่งอะไรอย่างนี้ก็เลยเลิกไปหยุดไปแล้วก็หันตัวมาทำอะไรก็ได้ที่มันสามารถสร้างรายได้ให้เราแต่เราไม่ต้องลงทุนเยอะเราเป็นนายตัวเองได้เราไม่เป็นนายคนอื่นแล้วเราก็ไม่เป็นลูกน้องใครน้ำทำธุรกิจอยู่หลายตัวมากนะคะต้องบอกก่อนว่าน้ำไม่เคยทำธุรกิจอย่างเดียวไม่เคยทำงานอย่างเดียวอะไรที่เราสามารถทำได้เราทำหมดอะไรที่ลงทุนน้อยๆน้ำทำหมดนะคะแล้วก็ได้มาเจอธุรกิจตัวหนึ่งชื่อว่าอินดีมซึ่งเข้ามาร่วมโปรเจกต์อินดีมกับคุณก้องอายุน้อยเลยล้านเนาะเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้เรียกว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ถามว่าทำไมวันนี้ถึงเราถึงเข้ามาทำธุรกิจแบบนี้ธุรกิจที่เป็นเครือข่ายผู้บริโภคต้องเท้าความไปก่อนว่าน้ำเองเคยทำธุรกิจแบบนี้มาก่อนลงทุนแบบสูงมากๆเลยแบบ40,000 บาทเลยนะแต่ไม่เคยมีผลลัพธ์จากธุรกิจแบบนี้เลยและอีกหลายๆตัวเนาะที่เป็น MLM เนาะและที่เป็นเครือข่ายเนาะก็ทำมาคือไม่เคยได้รับผลลัพธ์เลยต้องไปเซ็นเตอร์ต้องไปประชุมนะคะต้องไปประชุมเนาะเสียค่าห้องประชุมอีกเดินทางอีกเนาะก็มันมีแต่เสียคือมันไม่ได้กลับมาทำอยู่3 เดือนทำอยู่เป็นปีลงทุนไป40,000 กว่าบาทไม่เคยได้ผลลัพธ์กลับมาเลยคือได้มาก็คือน้อยมากไม่คุ้มกับที่ต้องเสียไปเลยด้วยซ้ำนะวันนี้น้ำก็เลยอยากจะมาพูดให้ฟังว่ามันมีธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่มันเพิ่งจะเปิดตัวขึ้นมานี่แหละแค่7 เดือนเองนะคะ7 เดือนแต่มันค่อยๆก้าวกระโดดและเป็นธุรกิจแรกๆที่เราสามารถซื้อสินค้าและจ่ายตังค์ที่เซเว่นได้เราแค่เป็นผู้บริโภคนะอินดีไม่ได้ให้เรามาขายสินค้านะคะไม่ได้ให้เรามาขายสินค้าเลยแม้แต่ตัวเดียวแม้แต่ชิ้นเดียวไม่มีเรทแบบไม่มีเรทสต็อกสินค้าเพื่อรับเรทกำไรว่าง่ายๆแต่ที่นี่เรามาแค่เป็นผู้ประชาสัมพันธ์ส่งต่อบอกต่อแล้วถามแล้วจะทำยังไงเนาะเราก็มาทำในลักษณะของโลกออนไลน์ถามว่าทำไมถึงต้องออนไลน์ทุกวันนี้คนมันอยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วแม้กระทั่งขายเสื้อผ้าก็ขายในโลกออนไลน์ไม่คือน้อยมากทุกวันนี้ที่จะแบบเปิดร้านเช่าที่จ้างลูกน้องนะมันเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนดีกว่าซื้อเสื้อผ้ามาไลฟ์สดขายดีกว่าทุกวันนี้คือถ้าเราไม่ทำธุรกิจออนไลน์เราตายแน่ๆนะคะอะไรก็ตามที่เป็นโลกออนไลน์เราทำเถอะหาวิธีทำหาแนวทางที่จะทำหาวิธีการทำหาโปรเจกต์ดีๆหางานดีๆที่มันอยู่ในโลกออนไลน์หามาทำเถอะให้มันมีรายได้มาอีกช่องทางหนึ่งนอกจากเงินเดือนที่เราได้อยู่ทุกเดือนซึ่งมันดีแหละมันเลี้ยงชีวิตเราได้แต่ว่ามันไม่ได้สร้างชีวิตเรานะเดือนชนเดือนถามว่าเรามีหนี้เราจะไปจ่ายยังไงถูกต้องไหมคะ
แค่กินแค่ใช้แค่ผ่อนรถผ่อนบ้านก็หมดแล้วอะแล้วทำไมเราไม่หาช่องทางอื่นเนาะแล้วทำไมถามว่าวันนี้ทำไมน้ำถึงตัดสินใจทำอินดีมทำไม่ยาก คือต้องเรียกว่าทำยากแต่ทำได้มันทำได้ง่ายมากๆนะคะก็เราแค่เป็นเพียงผู้บริโภคเท่านั้นเองเลยแล้วคุณก้องทำตลาดให้เราทำทุกอย่างให้เราไม่ได้ซื้อสินค้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเราแค่บอกต่อประชาสัมพันธ์เป็นผู้บริโภคเราได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายไม่ว่าเขาจะขายจากช่องทางไหนช่องทางทีวีเดเรกหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาทำตลาดเรามีสิทธิ์รับรายได้จากตรงนั้นด้วยนะคะมันทำให้น้ำตัดสินใจที่จะทำอินดีมเนาะคือและทุกวันนี้ก็ได้ผลลัพธ์จากมันแบบคือทุกวันนี้นะไม่เคยไปบริษัทเลยไม่เคยรู้เลยว่าบริษัทอยู่ไหนไม่เคยเข้าประชุมเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่น้ำได้ผลลัพธ์จากอินดีมได้แบบ100%ด้วยคือมันได้อะมันเห็นเงินเข้าทุกวันศุกร์อะนะคะคือนี้พูดแบบคือเราได้ในสิ่งที่เราได้เราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเราอยากจะมาแบบถ้าวันนี้เรามีโอกาสได้คุยกันได้เจอกันในไลฟ์นี้ถือว่ามันเป็นเรื่องดีๆละอยากให้ทุกคนเปิดใจอยากให้ทุกคนหาไม่ว่าจะงานอะไรก็ได้ค่ะหาเงินให้หาช่องทางที่เราจะมีรายได้ในกระเป๋าที่2ให้ได้หาสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำให้เจอนะคะทุกวันนี้มันไม่จำเป็นต้องลงทุนแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหรอกอะไรที่มันทำให้มันเกิดผลลัพธ์ได้ทำเถอะมันไม่จำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาเรียนรู้มาเรียนจบปริญญาตรีแล้วฉันต้องทำงานประจำมันไม่จำเป็นเราทำงานประจำได้เราทำอย่างอื่นได้ด้วยแบ่งเวลาค่ะมันแค่แบ่งเวลาเข้ามาแบบทำอะไรเพื่อตัวเองอีกสักอย่างหนึ่งนอกจากจะมานั่งเล่นโทรศัพท์ดู YouTube ดูคนอื่นเข้าหารายได้เข้าตัวเองเฉยๆเรามาหารายได้จากช่องทางนี้ด้วยดีไหมแล้วอินดีมเพิ่งเปิดมาเมื่อประมาณ7 เดือนแล้วเนาะ7 เดือนแล้วตอนนี้กำลังจะขยายไปสู่ต่างประเทศแล้วเพราะฉะนั้นในการที่เราจะเริ่มตัดสินใจเข้ามาทำเนี่ยมันคือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เป็นคนกลุ่มแรกๆนะคะที่จะมีเงินแบบปลดหนี้มีแพสซีฟมีรายได้แบบอีกช่องทางหนึ่งในการทำงานของทุกคนที่นี่ทำงานกันเป็นครอบครัวเนาะทำงานกันเป็นครอบครัวเลยไม่แบ่งพักไม่แบ่งสายไม่แบ่งอะไรเลยคือทำกันเป็นครอบครัวเราช่วยคุณให้มีรายได้เรามีรายได้ด้วยเรามีวิธีการให้คุณแค่ทำตามแค่นี้เองนะคะเราแค่ส่งต่อสิ่งดีๆให้กันเราแค่พูดเรื่องราวดีๆให้กันวันนี้น้ำมาพูดเพราะว่าน้ำได้ผลลัพธ์น้ำเลยอยากจะมาแชร์อยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีบริษัทดีๆแบบนี้มันมีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้มันมีระบบดีๆแบบนี้มาให้เราทำงานนะถ้าสนใจก็เข้ามาคุยกันนะคะแล้วทำไมวันนี้ทำไมน้ำต้องชวนเรามีระบบให้ทำไมวันนี้น้ำถึงต้องสวัสดีนะคะอันนี้อาจจะเป็นแรกๆเพราะว่าไลฟ์เฟซเดิมโดนปิดนะคะก็เลยต้องทำ Facebook ใหม่เนาะก็นี่แหละค่ะก็อยากให้ทุกคนหันมาหาวิธีการหาช่องทางหารายได้ให้ตัวเองอีกสักช่องทางหนึ่งไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นอินดีมก็ได้แต่วันนี้น้ำแค่จะมาเล่าให้ฟังว่าน้ำทำตรงนี้นะเราน้ำได้ผลลัพธ์จากตรงนี้น้ำจะมาแชร์มาเล่าให้ฟังและตัวน้ำเองเข้ามาเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆน้ำไม่ได้มาเจอโค้ดดีๆนะคะชื่อว่าโค้ดลินนี่แล้วก็โค้ดนัทซึ่งโค้ดทั้ง2 คนนี้ท่านไปเรียนอะไรไม่รู้มาแล้วแต่แหละไปเรียนออนไลน์เป็นหมื่นเป็นแสนอันนั้นเรื่องของเขาแต่เขามาสอนให้น้ำฟรีๆสอนฟรีๆสอนทุกอย่างในออนไลน์หมดเราไม่ต้องไปประชุมไม่ต้องไปเซ็นเตอร์ทุกอย่างสอนแบบยกหูหากันได้เลยแบบนี้เลยนะคะกับธุรกิจเอ็นดีมกับทีมฮีโร่ออนไลน์ของเรานะคะก็ทุกอย่างเรียนรู้ในระบบออนไลน์ทั้งนั้นเรียนฟรีๆสามารถทำให้พวกพี่มีรายได้ได้ถ้าสนใจก็เข้ามาคุยกันนะหรือถ้าไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะทำในวันนี้คือหาที่น้ำจะมาพูดวันนี้คืออยากให้ทุกคนหางานอะไรก็ตามที่มันสามารถทำให้เรามีรายได้กระเป๋าที่2ได้คือเราทำเพื่อใครเราทำเพื่อตัวเราเองนี่แหละถ้าเรามีรายได้ถ้าเราไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้คนที่สบายใจที่สุดก็คือเราเพราะอะไรเรา
เรามีครอบครัวบางทีบางคนอย่างผู้หญิงเหมือนอย่างนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเรียกว่าหัวหน้าครอบครัวเป็นรายได้หลักที่ต้องหาเข้าบ้านเพราะฉะนั้นน้ำไม่เคยทำงานหนึ่งอย่างไม่เคยมีเงินเข้ากระเป๋าแค่หนึ่งกระเป๋าทำอะไรก็ได้ที่น้ำทำได้น้ำว่าคิดว่าน้ำมีศักยภาพทำได้คนอื่นทำได้เราทำได้เพราะฉะนั้นเราก็ทำแค่นั้นเองมันเป็นเรื่องของการคิดอยากทำแต่ไม่แค่อยากเฉยๆนะอยากแล้วก็ทำด้วยทำอะไรก็ได้ทำอะไรที่เราอยากจะทำวันนี้ที่น้ำตัดสินใจมาทำอินดีมเพราะและเข้ามาไลฟ์ในวันนี้อีกรอบนึงก็คืออยากให้เห็นว่าอยากจะจอยให้เห็นว่าเรามีรายได้จากตรงนี้จริงๆนะคะจากโลกออนไลน์นี่แหละแล้วก็เรามีทีมโค้ชที่ดีมีผู้นำที่ดีมีบริษัทที่ดีมากๆด้วยตอนนี้เรามีพาร์ทเนอร์ใหญ่ๆเลยเป็นแบบคือไม่แน่ใจว่าจะสามารถพูดออกอากาศได้ไหมพูดในไลฟ์ได้ไหมเนาะคือตอนนี้ทางบริษัทเองอะจะทำช่องทางช่องทีวีเดอะเล็กเนาะแล้วก็ Lazada คือมันเป็นช่องทางที่ไม่ว่าเขาจะทำการตลาดที่ไหนอะเรามีเรามีส่วนในการรับรายได้ของเขาด้วยอะมันดีไหมอะมันโอเคไหมอะแล้วมันเป็นบริษัทแรกๆที่เป็นเครือข่ายนะแต่เราสามารถจ่ายเงินที่เซเว่นได้ช้อปปิ้งออนไลน์จ่ายเงินเซเว่นเป็นบริษัทเดียวเป็นที่เดียวที่สามารถทำได้สวัสดีค่ะโค้ชนัทอันนี้คือโค้ชนัทของเรานะคะเป็นโค้ชนัทที่สอนระบบสอนฟรีๆเขาไปเรียนรู้มาไปเรียนคอร์สละ20,000 30,000อันนั้นของเขาแต่เขาเป็นโค้ชเราเขามีหน้าที่แค่สอนเราอันนี้คือโค้ชเนาะสวัสดีค่ะโค้ชก็ วันนี้ถ้าที่น้ำอยากจะพูดก็คือว่าธุรกิจที่เราจะทำหรืออะไรก็ตามที่เราแบบคิดว่าอยากจะทำอยากจะหาเงินอยากจะหาเงินกระเป๋าที่2เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเกิดจากความชอบไหมมันต้องคิดว่าอะไรที่มันได้ผลลัพธ์จริงๆมันไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างที่เราชอบเราแค่ทำทุกอย่างที่มันได้ผลลัพธ์แล้วมันโอเคงานที่เราชอบเราก็ทำไปอะไรงานที่มันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเราก็ลองทำดูลองเปิดใจแล้วรับฟังแล้วก็ทำดูแค่นั้นเองถ้ามันได้รายได้มันโอเคไหมมันก็โอเคนะก็ วันเนี้ยก็คืออยากจะมาพูดแค่นี้แหละคืออยากจะให้ทุกคนนะคะเปิดใจเข้าใจในโลกตอนนี้ว่าถ้าเราไม่หางานที่มันเป็นงานออนไลน์จริงๆมาทำมาไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วพี่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันอยู่ในโลกออนไลน์ซึ่งมันสามารถทำให้เรามีรายได้ก็ทำเถอะหาวิธีทำแล้วถ้าวันนี้ที่น้ำพูดไปแล้วถ้าคิดว่ามันเป็นอีกแนวมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถทำให้พวกพี่มีรายได้ได้ก็เข้ามาคุยกันนะคะวันนี้เรามีระบบให้เรามีโค้ชที่ดีสอนนะคะแล้วทำไมวันนี้เราถึงจะไม่ตัดสินใจทำแล้วทำไมพวกคุณถึงจะไม่ตัดสินใจทำแล้วทำไมวันนี้น้ำถึงตัดสินใจทำเพราะว่าคนเรามันต้องหาทางเดินของตัวเองวันนี้น้ำบางทีเราตันนะบางทีรายได้ช่องทางเดียวมันทำให้เรารู้สึกแบบวันนึงถ้ามันไม่เข้ามาแล้วมันช็อตมันไม่มีรายได้ช่องทางอื่นมาเสริมมาเพิ่มมาเติมให้เราเลยมันแย่นะยิ่งเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัวอย่างตัวทำเองเนี่ยรับผิดชอบครอบครัวรายได้หลักคือตัวเราเพราะฉะนั้นการมีรายได้ช่องทางเดียวเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะบอกเลยว่าเสี่ยงมากๆนะคะและทีนี้การที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรก็ตาม1ศึกษาก่อนว่ามันทำได้ไหมเราทำได้จริงไหมมันสามารถทำให้เรามีรายได้จากตรงนั้นจริงไหมนะคะเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้อย่าไปปิดประตูว่ามันเป็นแบบธุรกิจแบบนี้ฉันไม่ชอบฉันไม่ทำฉันรู้สึกว่ามันไม่ดีไม่โอเคฉันไม่อยากทำงานพวกนี้มันสร้างคนให้มีรายได้หลักร้อยล้านพันล้านมาแล้วนะลองไปดูดีๆลองไปศึกษาดูดีๆวันนี้พ
พี่ก้องคุณก้องเจ้าของรายการอายุร้อยล้านเนี่ยเขาทำโปรเจกต์แบบนี้มาเพื่ออะไรก็เพื่อให้คนอย่างเรานี่แหละเพื่อให้คนที่ไม่มีโอกาสอย่างเรานี่แหละที่จะไปเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำแค่เสียเวลาออกมาทำงานที่มันเสียเวลาน้อยๆดีกว่ากดโทรศัพท์เล่นๆแล้วมันทำให้คุณมีรายได้เขาก็คิดโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมาแล้วเราแค่ไปเป็นส่วนร่วมแล้วรับรายได้ส่วนแบ่งผลกำไรจากเขาดีไหมมันดีมากๆนะคะมันสุดยอดมากๆแล้วการทำงานที่นี่คือระบบแบบครอบครัวทุกอย่างคือการส่งต่อเราส่งต่อให้คุณได้คุณได้รับผลลัพธ์เราก็ได้รับผลลัพธ์จากคุณด้วยนะคะแล้ววันนี้เรามีระบบที่ดีเรามีระบบที่ดีแบบ100%แบบไม่ต้องไม่นั่งประชุมไม่ต้องไปเซ็นเตอร์เลยแล้ววันนี้ทำไมเราถึงไม่ตัดสินใจที่จะสำเร็จกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ใช่แค่งานประจำเดือนละ15,000ปีหนึ่งขึ้นเงินเดือนแค่500 1,000นึงทำไมเราถึงไม่อยากจะทำไมเราถึงไม่หาช่องทางที่มันจะมีรายได้มากกว่านี้ทำอีกสักปีหนึ่ง2 ปีทิ้งงานประจำไปเลยไปใช้ชีวิตให้คนอื่นทำงานเราอย่างเราหลับอยู่เนี่ยธุรกิจแบบนี้นะเราหลับอยู่คนอื่นทำงานเรามีรายได้เราวันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยจู่ๆมันมีคนข้างคือเราสอนให้เขาเป็นในระบบแล้วอะเขาทำงานเขามีรายได้เรามีรายได้กับเขาด้วยอันนี้คืออินดีมนะอันนี้คือที่นี่อันนี้คือระบบของที่นี่โอเคไหมคะนี่คือธุรกิจของการให้ยิ่งได้ถามว่าวันนี้ทำไมบางทีวันนี้คือน้ำจะบอกว่าวันนี้น้ำคุยกับคนเยอะมากคุยกับคนหลายท่านมากแล้วอยากนะคะอยากสำเร็จอยากได้มากเลยอะทำไมถึงจะได้คือมันมีแต่คำถามว่าทำไมอยากแต่ไม่ลงมือทำคนที่จะมีรายได้คนที่จะมีความสำเร็จขนาดแบบเหมือนอย่างเช่นคุณก้องอย่างเงี้ยเขาคิดลงมือทำและทำทันทีวันนี้เราคิดนะเราอยากได้แหละเราอยากได้เงินเหมือนเขาเราอยากได้ทุกอย่างเหมือนเขาอยากได้เหมือนคนอื่นไม่อยากมานั่งกังวลเรื่องเงินในกระเป๋าแบบวันนี้มีรายจ่ายโน่นนั่นนี่คือเขาไม่ต้องกังวลแล้วเพราะอะไรเพราะเขาคิดแล้วเขาทำเลยเขาตั้งเป้าหมายให้ตัวเองเขารู้ว่าเขาจะต้องทำเพื่อใครวันนี้เราตั้งเป้าหมายเราทำเพื่อใครเราอยากสำเร็จเพื่อใครต้องถามตัวเองก่อนนะทุกวันนี้เหนื่อยไหมกับเงินเดือนแค่เนี้ยกับรายได้แค่เนี้ยมันเหนื่อยไหมมันเป็นภาระกับเรามากไหมนะคะแล้วมันอย่างเช่นยกตัวอย่างนะมีลูก2 คนนั้นอยากให้เขาเรียนโรงเรียนดีๆอยากให้เขาแบบมีชีวิตดีๆในอนาคตนั้นไม่อยากให้เขาลำบากไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนเราไม่อยากให้เขาดิ้นรนแบบโหยเหมือนอย่างเราแต่ถ้าเราทำงานอยู่แค่ช่องทางเดียวรายได้ทางเดียวมันไม่สามารถที่จะทำให้เขาไปได้ขนาดนั้นหรอกเต็มที่ก็แค่ผ่อนรถผ่อนบ้านหมดจบที่เหลือเขาต้องไปดิ้นรนเองเหรอเราจะไม่แบบส่งไม้ให้เขาเลยเหรอเราจะไม่ส่งต่อให้เขาได้ดีกว่านี้เหรอบางทีมันความสำเร็จบางทีมันจะแบบแค่ตัวเราแบบไม่อยากทำไม่อยากมันไม่ได้นะบางทีเราต้องนึกถึงคนข้างหลังอย่างเช่นวันเนี้ยเราบอกว่าเรามีต้นทุนต่ำพ่อแม่ให้มาแค่เนี้ยให้แค่ความรู้มาแต่ตอนเนี้ยเขาให้ความรู้ให้มือให้เท้าให้ปากให้ทุกอย่างมาเลยนะหูมี2 ข้างปากมี1เหมือนกันแต่เราทำไมไม่ใช้อะไรพวกเนี้ยมาทำให้มันเกิดรายได้ล่ะคะใช้แค่เสียงพูดใช้แค่ปากพูดคุยโทรศัพท์แล้วมันได้ตังค์แล้วมันได้เงินแล้วมันมีกระเป๋าที่2ให้เราแบบไม่ต้องกังวลเรื่องเงินแล้วมันดีไหมวันนี้อินดีมเข้ามานะไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่ธุรกิจขายคือนะจะบอกว่ามันไม่ใช่ธุรกิจขายฝันมันไม่ใช่ว่าพี่ลงทุนเข้ามาทำปุ๊บเดือน2 เดือนพี่จะได้เงินเป็นแสนเป็นล้านเลยไม่ใช่ที่นี่คือการทำงานค่อยๆทำมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นคนที่จะได้คือคนที่ทำคนไม่ทำมันไม่ได้หรอกจริงไม่จริงจะมาบอกว่าเข้ามาปุ๊บคุณได้ตังเลยนะคุณไม่ต้องทำอะไรนะคุณอยู่เฉยๆเป็นไปไม่ได้นี่คือมันเป็นคำถามของหลายๆคนที่แบบถามว่าพอเข้ามาแล้วก็
อยากจะได้เงินเลยอะทั้งที่คุณยังไม่ทำอะไรเลยให้เรียนรู้ระบบก็ไม่เรียนให้ทำอะไรก็ยังไม่ได้ทำโทรหาโค้ชก็ยังไม่เคยโทรอย่างเช่นโค้ชนัทอย่างเงี้ยอย่างโค้ชของเราอะเขาพร้อมเลยนะพร้อมที่จะสอนเราทุกอย่างเลยแต่ไม่เคยโทรหาเขาเลยอะแต่อยากได้มากเลยแต่ว่าไม่ฉันไม่เรียนรู้ฉันไม่ทำอะฉันจะอยู่เฉยๆอะแล้วมันจะได้ไหมคะขนาดวันที่เราโตมาเราต้องเรียนหนังสือเลยเรียนอยู่4-5 ปีกว่าจะได้รับเงินเดือนต้องเริ่มสตาร์ท15,000ปีถัดไป18,000ปีถัดไปคือมันอย่างเงี้ยแต่อินดีมสามารถให้พี่มีรายได้ทำแค่ปีเดียวอะถ้าเรามีเงินแบบหลักแสนเข้าในกระเป๋าทุกเดือนอะมันดีไหมอะมันเหมือนเราเรียกว่าอะไรอะเราทำงานแล้วเราก็เหมือนขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองพูดอย่างนี้ดีกว่าทำงานบริษัทเป็นคนขึ้นเงินเดือนให้เรานะเราจะทำงานดีแค่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่มันก็จะมีแม็กซิมัมที่เขาจะสามารถให้เราได้แต่ที่นี่พี่อยากได้มากพี่ก็ทำมากแค่นั้นเองพี่อยากได้ผลลัพธ์เยอะพี่ก็ทำเยอะแค่นั้นเองนะคะก็อยากให้วันนี้ทุกคนที่เข้ามาวันนี้อาจจะแบบไม่ได้พร้อมอะไรมากเนาะแต่ว่าก็อยากจะมาแชร์อยากจะมาแบ่งปันนะคะว่าในวันนี้ที่น้ำเขามาพูดออกก้าวออกมาไลฟ์ขนาดนี้เพราะเรามีผลลัพธ์แล้วถ้าคิดว่าสิ่งที่น้ำพูดไปเนี่ยมันสามารถจะทำให้พวกพี่มีชีวิตที่ดีได้มีเงินกระเป๋าที่2ได้เข้ามาร่วมกันค่ะเรามีระบบที่ดีให้เรามีผู้นำที่ดีคอยสอนคอยแนะนำทางคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทำงานร่วมกันเราจะสำเร็จไปด้วยกันนะวันนี้ทุกคนทำให้คุณสำเร็จเราเป็นทีมงานเดียวกันอะเราสร้างคุณให้คุณสำเร็จสร้างให้คุณมีรายได้นึงแหละมันคือการให้มันคือความภูมิใจแต่สิ่งที่เราได้มันคือผลลัพธ์ร่วมกันนะมันคือผลลัพธ์ร่วมกันเลยไม่ใช่ว่าเราให้เราสอนเรานี่ไปเพราะว่าเราอยากได้เราแค่อยากได้ไม่ใช่เราให้เรายิ่งได้ในธุรกิจอินดีมที่อื่นนะไม่รู้แต่ที่นี่เป็นแบบนี้ไม่ต้องไปนั่งไปประชุมไม่ต้องไปเสียค่าเดินทางไม่ต้องไปเสียค่าแบบคือไม่ต้องเลยอะทำอยู่บ้านแค่ปลุกตัวเองตีตัวเองขึ้นมาเรียนรู้ระบบในห้องออนไลน์ในผู้นำที่เขาสอนในผู้นำระดับบริหารที่เขาขอมาสอนเราในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเข้ามาเรียนรู้ระบบจากโค้ชที่เขาทำช่อง YouTube ไว้ให้ดูทำทุกอย่างไว้ให้ดูทำคือแค่นี้เลยทำได้ไหมนี่คือระบบนี่คืออินดีมนี่คือทีมฮีโร่ออนไลน์ที่เราทำระบบไว้ให้วันนี้ถ้าพี่อยากสำเร็จวันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จวันนี้ถ้าพี่มีเป้าหมายวันนี้ถ้าอยากได้เงินรายได้อะช่องทางที่2อยากได้กระเป๋าที่2ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรแล้วเรื่องหนี้เรื่องสินค่อยๆจ่ายมันไปถ้ามันมีรายได้สักวันมันก็หมดแต่วันนี้ถ้าทำแค่เงินเดือน10,000-20,000ไม่มีทางหนี้หมดหรอกค่ะถ้าหนี้เป็นแสนนะยังผ่อนรถอยู่เหนื่อยตาย3 ปี4 ปี5 ปี10 ปี20 ปีก็ยังต้องผ่อนมันอยู่ถ้าเป็นบ้านถ้ามันมีทางเรื่องนึงที่จะแบบทำงานสักแป๊บหนึ่งสักปี2 ปีแล้วแบบบ้านหมดรถหมดไวๆเอาไหมทำไมไม่ลองทำไมไม่สู้ดูทำไมไม่สำเร็จกับธุรกิจออนไลน์ทำไมไม่หางานที่มันสร้างรายได้กับเราแบบนี้นะวันนี้ก็มีเท่านี้ที่จะคุยกันเนาะแล้วรอบหน้าครั้งหน้าเดี๋ยวน้ำจะมาไลฟ์อีกอาจจะมีเรื่องราวดีๆมาคุยอีกนะคะก็อยากจะให้พี่ๆติดตามนะคะกดติดตามคอยดูว่าแล้วก็ไปศึกษากลับไปศึกษาดูว่าอินดีมันคืออะไรแล้วถ้าสนใจที่จะเข้ามาร่วมจอยโปรเจกต์กับเราทีมฮีโร่ออนไลน์พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนทุกอย่างนะคะทุกอย่างทุกด้านไม่ว่าการเรียนรู้ทั้งออนไลน์หรืออะไรก็ตามเราสอนให้แบบฟรีนะคะถ้าอยากมาร่วมด้วยกันอยากมาอยู่ด้วยกันอยากมาสร้างทีมด้วยกันอยากเข้ามาสำเร็จด้วยกันเข้ามาหากันค่ะเข้ามาคุยกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆที่เสียสละเวลาดูนะคะขอบคุณค่ะ